สมาร์ทโฟน 5G กล้อง 48 ล้านพิกเซล แบตอึด เล่นเกมลื่นด้วยจอ 90 เฮิร์ตซ์พบกับ Redmi Note 10 5G สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง Redmi Note 10 5G กันเปิดกล่องมาก็จะพบกับเข็มจิ้มซิม คู่มือ และเคสใส ตัวเครื่อง Redmi Note 10 5Gสายชาร์จและอะแดปเตอร์ 22.5 วัตต์ Redmi Note 10 5G มาพร้อมกับกล้อง 3 ตัว คือกล้องหลัก 48 ล้าน กล้องมาโคร 2 ล้าน และกล้องวัดความลึก 2 ล้านพิกเซล ด้านล่างของตัวเครื่องมีพอร์ต USB-C ไมโครโฟน และลำโพง ด้านขวาของตัวเครื่องมีปุ่มเพิ่มลดเสียง ปุ่มเปิดปิดและที่สแกนลายนิ้วมือ ด้านซ้ายมีเพียงถาดใส่ซิมด้านบนมีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวน รูหูฟังแบบ 3.5 มิลลิเมตร และ IR Blaster สำหรับการเล่นเกม PUBG Mobile สามารถตั้งค่ากราฟิกได้สูงสุดที่ HD เฟรมเรทสูง และเฟรมเรทอัลตร้าได้ที่กราฟิกดี สำหรับเกม Genshin Impact สามารถเล่นได้ที่กราฟิกต่ำสุด 60 fps หากตั้งกราฟิกสูงกว่านี้จะไม่สามารถเล่นได้เนื่องจากการกระตุกLOL Wild Rift เป็นเกมที่ไม่กินสเปค ทำให้สามารถเล่นได้ที่ 60 fps และมีเฟรมร่วงบ้างนิดหน่อย ด้านการถ่ายภาพ Redmi Note 10 5G สามารถทำได้ในระดับพอใช้ มีข้อดีคือมีโหมดโปรทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ แต่ไม่สามารถถ่ายภาพไฟล์ RAW ได้ในแอปกล้อง ทำให้ต้องถ่ายด้วยแอปอื่น อย่างเช่นแอป Lightroomสรุปข้อดีและข้อสังเกตของ Redmi Note 10 5G ข้อดี มีรูหูฟัง 3.5 มิลลิเมตร สามารถใส่ SD card เพิ่มได้ ฝาหลังสวยงามคล้ายกับMi 11 งานประกอบดีสมราคา สแกนนิ้วติดง่ายและไว รองรับ 5G ทั้ง 2 ซิม การสั่นเป็นธรรมชาติดูดีเกินราคา ประหยัดแบตเตอรี่เนื่องจากใช้ชิป MediaTek Dimensity 700 ที่เน้นการประหยัดแบตโดยการผลิตบนสถาปัตยกรรมขนาด 7 นาโนเมตร ข้อด้อย ไม่สามารถถ่ายไฟล์ RAW ในแอปกล้องได้ ไม่มีเลนส์อัลตร้าไวด์ ลำโพงเสียงค่อนข้างเบา ฝาหลังเช็ดรอยนิ้วมือออกได้ยาก เพราะเป็นพลาสติกแบบด้าน หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และหากมีคำถามเกี่ยวกับ Redmi Note 10 5G ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ